ไปห้วยเกียงคานะคะตอนนี้อยู่กับพี่กวางค่ะน้องเบียร์น้องเบียร์ค่ะ เราจะไปล่าปลาช่อนกันนะคะวันนี้นะคะฝนตกมากตอนนี้คือเปียกหมดเลยชุ่มหมดเลยได้บางตัวดังใจสงสัยบอกไปว่าทำไมพี่สาวผู้รักของนักมายาคนนั้นเขาถึงไม่ลองทำให้รับผิดชอบคงเป็นเพราะใจตัวเองง่ายได้เสกเธอให้กลัวไปในพริบตาบอกว่าเธอเป็นเรื่องไร้